สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนหลอนรอบกองไฟขอเชิญทุกคนเข้ามานั่งล้อมวงปล่อยใจและรับฟังเรื่องเล่าสยองขวัญที่บางเรื่องก็เป็นประสบการณ์ตรงบางเรื่องก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาที่รับรองว่าจะทำให้ค่ำคืนนี้ของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสำหรับในค่ำคืนนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ได้ฟังมาจากคนรู้จักเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำที่รับรองว่าจะทำให้ทุกคนต้องคิดตามไปจนจบถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเชิญทุกคนเข้าสู่คืนหลอนรอบกองไฟกับเรื่องเสน่ห์อาถรรพ์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนของผมคนหนึ่งที่ชื่อว่านนท์ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นี้แต่นนท์นั้นไม่ได้เป็นคนเจอเองทั้งหมดเป็นเพื่อนของนนท์ที่เจอและตัวของนนท์เองก็มีส่วนร่วมอยู่ในเหตุการณ์ที่น่าขนลุกนี้ด้วยนนท์เป็นคนกรุงเทพครับแต่บ้านเกิดของพ่อแม่เขาอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสานเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ยังคงมีป่ามีทุ่งนาและผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับเรื่องผีสางเทวดาและก็เรื่องคุณไสยนนท์มักจะกลับไปเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านปีละครั้งหรือสองครั้งและทุกครั้งที่ไปเขาจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้านหนึ่งในเพื่อนสนิทที่สุดของเขามีชื่อว่ามานะเป็นคนพื้นเพที่นั่นเลยรู้จักคนทั้งหมู่บ้านและรู้จักเรื่องราวต่างๆในหมู่บ้านดีเรื่องนี้มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ20 ปีก่อนตอนนั้นนนท์กลับไปเยี่ยมญาติช่วงปิดเทอมสิ่งแรกที่เขาสังเกตเห็นก็คือมานะเพื่อนรักของเขากำลังอินเลิฟสุดๆมานะกำลังคบอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าพิมเป็นคนในหมู่บ้านข้างๆเป็นผู้หญิงหน้าตาดีนิสัยเรียบร้อยและดูเหมาะสมกับมานะมากๆนนท์เคยเจอพิมอยู่2-3 ครั้งก็รู้สึกได้เลยว่ามานะรักพิมมากจริงๆและพิมเองก็ดูจะรักมานะไม่แพ้กันทั้งคู่ดูมีความสุขมากๆครับเป็นคู่ที่ใครๆในหมู่บ้านก็อิจฉาในความน่ารักของพวกเขานนท์เล่าว่าช่วงนั้นบรรยากาศในหมู่บ้านดูอบอุ่นมากๆผู้คนยิ้มแย้มชีวิตเรียบง่ายและความรักของมานะกับพิมก็เหมือนเป็นสีสันที่สดใสนนท์ใช้เวลาอยู่กับมานะและพิมหลายวันไปเที่ยวทุ่งนาด้วยกันไปช่วยงานที่บ้านพิมบ้างเขารู้สึกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นมันแน่นแฟ้นจริงๆซึ่งนนท์ก็ดีใจแทนเพื่อนมากๆแต่แล้วความรู้สึกดีๆเหล่านั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปประมาณ1 อาทิตย์หลังจากที่นนท์ไปถึงเขาเริ่มรู้สึกว่ามานะเพื่อนของเขาแปลกไปมานะเริ่มดูเมอๆไม่ค่อยมีสมาธิเวลาคุยกันก็ดูใจลอยบางครั้งก็พูดจาวกวนหรือบางทีก็เงียบออกไปดื้อๆตอนแรกนนท์คิดว่ามานะอาจจะไม่สบายหรือมีเรื่องเครียดแต่มานะก็บอกว่าเปล่าเขาสบายดีแต่ท่าทีที่เปลี่ยนไปมันชัดเจนมากจากคนที่เคยร่าเริงมีชีวิตชีวากลายเป็นคนเสื่องซึมสายตาดูว่างเปล่าเป็นบางครั้งแต่สิ่งที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือมานะดูติดพิมพ์เอามากๆติดแบบผิดปกติถ้าพิมพ์อยู่ด้วยเขาจะเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองกับพิมพ์เท่านั้นไม่สนใจใครแต่ถ้าพิมพ์ไม่อยู่กับเขาก็จะเริ่มหงุดหงิดกังวลกระวายคล้ายกับคนลงแดงนวลลองถามมานะตรงๆว่าเป็นอะไรมานะก็แค่ยิ้มแห้งๆแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรแค่คิดถึงพิมพ์แต่การที่มานะคิดถึงพิมพ์แบบนั้นมันไม่ใช่การคิดถึงแบบธรรมดามันดูเหมือนถูกดึงดูดหรือถูกควบคุมให้คิดถึงแต่พิมพ์อยู่คนเดียวพิมพ์เองก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของมานะเธอมาปรึกษานนท์ด้วยสีหน้ากังวลเล่าว่ามานะเปลี่ยนไปมากไม่ใช่มานะคนเดิมที่ล่าเริงอารมณ์ดีกลายเป็นคนอารมณ์แปรปรวนบางทีก็เย็นชาใส่บางทีก็ดูน่ากลัวในสายตาที่เหม่อลอยนั้นพิมพ์เริ่มไม่สบายใจเอามากๆความผิดปกติของมานะเริ่มเป็นที่จดจำในหมู่บ้านคนเฒ่าคนแก่เริ่มซุบซิบนินทาไม่ใช่แค่เรื่องที่มานะดูแปลกไปแต่เริ่มมีเสียงลือหนาหูว่ามานะนั้นโดนของเขาแล้ว
คำว่าโดนของในความเชื่อของคนต่างจังหวัดหมายถึงการถูกคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งที่มองไม่เห็นทำร้ายหรือควบคุมซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเกี่ยวกับเรื่องความรักการทำให้คนรักหลงไหลหรือการแย่งคนรักของคนอื่นมานนท์ฟังแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่เขาเป็นคนกรุงเทพไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แต่พอมาเจอกับตัวมานาเพื่อนสนิทของเขาที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนตัวของนนท์เองนั้นก็เริ่มหวั่นๆขึ้นมาแล้วข่าวลือก็เริ่มพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเชิดเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนิสัยไม่ดีนักและขึ้นชื่อเรื่องเจ้าชู้ที่สำคัญเชิดนั้นเคยตามจีบพิมพ์มาก่อนแต่พิมพ์ก็ไม่สนใจหลังจากที่มานะกับพิมพ์คบกันอย่างเปิดเผยเชิดก็ดูจะเจ็บแค้นและเก็บตัวเงียบไปพักหนึ่งแต่ช่วงที่มานะเริ่มเปลี่ยนไปนี่เองเชิดกลับดูมีท่าทีฮึกเหิมขึ้นอย่างน่าประหลาดมีคนเห็นเชิดไปแอบมองมานะกับพิมพ์อยู่บ่อยๆบางครั้งก็เจอเชิดยิ้มย้อมมุมปากที่คนมองเห็นเชิดยิ้มก็จะรู้สึกว่าเชิดยิ้มแบบนี้มีรับลมคมในอะไรอย่างแน่นอนข่าวลือเริ่มหนักขึ้นว่าเชิดนั้นไปทำของใส่มานะเพื่อให้มานะเลิกกับพิมพ์หรือไม่ก็เพื่อให้มานะหลงพิมพ์จนงงหัวไม่ขึ้นแล้วพิมพ์จะได้หนีไปอยู่กับเชิดแต่บางก็ว่าทำเพื่อให้มานะนั้นเป็นบ้าไปเลยพิมพ์จะได้ไม่เหลือใครแล้วเชิดจะได้เข้าไปปลอบใจซึ่งมันเป็นสารพัดข่าวลือครับยิ่งฟังก็ยิ่งหลอนนนท์กับเพื่อนคนอื่นๆในหมู่บ้านก็เริ่มรวมกลุ่มกันพยายามหาทางช่วยมานะพวกเขาได้แอบไปสังเกตการณ์ที่บ้านมานะและก็ที่บ้านพิมพ์จนกระทั่งวันหนึ่งในขณะที่นนท์กับเพื่อนอีกคนที่มีชื่อว่าแดงแอบดูอยู่ใกล้ๆบ้านมานะพวกเขาสังเกตเห็นเชิดเดินมาแถวรั้วของบ้านมานะตอนกลางดึกเชิดทำทีเดินผ่านไปผ่านมาแต่แล้วสักพักหนึ่งเชิดก็หยุดลงแล้วก็ก้มๆเงยๆอยู่ตรงโคนต้นมะม่วงเก่าแก่ข้างรั้วบ้านมานะพวกเขาเห็นเชิดทำอะไรบางอย่างคล้ายๆกับการฝังอะไรลงไปในดินหรือเอาอะไรบางอย่างไปผูกไว้ที่โคนต้นไม้ซึ่งในความมืดมิดนั้นก็ทำให้พวกเขามองเห็นได้ชัดนักแต่ท่าทีของเชิดดูเร่งรีบและลับๆล่อๆเป็นอย่างมากพอนนท์กับแดงแน่ใจว่าเชิดไปแล้วพวกเขาจึงรีบย่องเข้าไปดูที่โคนต้นมะม่วงนั้นหัวใจเต้นแรงในความมืดสลัวพวกเขาก็ได้พบเจอผ้าสีดำผืนเล็กๆผืนหนึ่งที่มีรูปปั้นเล็กๆทำจากดินเหนียวห่ออยู่ด้านในรูปปั้นนั้นปั้นเป็นรูปคนสองคนตัวติดกันและมีเส้นด้ายสีดำพันรอบเอาไว้อย่างแน่นหนานอกจากนี้ยังมีผงสีแดงคล้ายผงอิฐหรือผงดินโรยอยู่รอบๆโคนต้นไม้ด้วยและที่น่าขนลุกก็คือมีเศษเส้นผมปนอยู่กับผงสีแดงนั้นด้วยจำนวนหนึ่งนนท์กับแดงขนลุกไปหมดทั้งตัวพวกเขาเคยได้ยินเรื่องการทำของการใช้หุ่นปั้นเส้นผมหรือสิ่งของส่วนตัวของเหยื่อในการทำคุณใส่มาบ้างแต่ไม่คิดว่าจะได้มาเจอของจริงตรงหน้าแบบนี้พวกเขารีบเก็บของพวกนั้นขึ้นมาทันทีและก็รีบกลับไปปรึกษาผู้ใหญ่พวกเขานำเรื่องราวที่เจอรวมถึงของที่ได้มาไปปรึกษาผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านผู้เฒ่าคนนี้มีชื่อว่าปู่คงครับปู่คงเป็นที่นับถือและว่ากันว่าปู่คงนั้นมีความรู้เรื่องไสยศาสตร์เรื่องพวกผีปีศาจและก็การถอนคุณไสยอยู่บ้างพอปู่คงได้เห็นของที่นนท์กับแดงเอาไปให้ท่านก็มีสีหน้าเคร่งขรึมลงทันทีท่านหยิบหุ่นปั้นที่พันด้วยด้ายสีดำนั้นขึ้นมาพิจารณาเอามาดมใกล้ๆแล้วก็พึมพำเบาๆว่าของแรงของเก่าของมีอาถรรพ์ปู่คงบอกว่านี่คือการทำของหรือการทำเสน่ห์ชนิดหนึ่งเป็นการใช้หุ่นปั้นแทนตัวคนสองคนพันธนาการเอาไว้ด้วยกันเพื่อให้เกิดความหลงไหลรักใคร่ชนิดหัวปักหัวปั๊มยิ่งมีเส้นผมของเหยื่อยิ่งเพิ่มความรุนแรงการนำไปฝังไว้ใกล้บ้านของเหยื่อก็เพื่อให้คุณใส่นั้นซึมซาบเข้าสู่ตัวเหยื่อได้ง่ายขึ้นปู่คงบอกว่ามานะโดนของเข้าแล้วจริงๆอาการที่เหม่อลอยหงุดหงิดเมื่อไม่ได้อยู่ใกล้พิมพ์ติดพิมพ์แบบผิดปกตินั่นคืออาการของคนที่ถูกควบคุมด้วยคุณไสยเสน่ห์ที่ทำให้เกิดความหลง
ความรักแบบหัวปักหัวปั๊มท่านบอกว่าการทำของแบบนี้มักจะทำโดยผู้ที่มีวิชาไม่ใช่ใครๆก็ทำได้และถ้าปล่อยไว้นานผู้ที่โดนของก็อาจจะเสียสติหรือสู้ผอมลงและก็ตายได้เพราะใจนั้นคิดถึงหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องเดียวไม่เป็นอันกินอันนอนนนท์กับแดงถามปู่คงว่าแล้วทำไมหุ่นปั้นถึงปั้นติดกัน2 คนแล้วทำไมต้องเป็นหุ่นที่พันด้วยด้ายสีดำปู่คงก็บอกว่าการปั้นติดกันแสดงถึงการต้องให้ทั้งคู่ผูกพันกันแยกจากกันไม่ได้ส่วนด้ายสีดำบ่งบอกถึงอำนาจมนต์ที่ใช้เป็นวิชาที่มักจะเกี่ยวข้องกับการเรียกผู้ผีหรือวิญญาณมาช่วยในการทำของให้แรงขึ้นนี่คือเสน่ห์อาถรรพ์ที่มุ่งร้ายไม่ได้ต้องการแค่ให้รักแต่มันต้องการควบคุมปู่คงย้ำท่านบอกว่าของที่ทำนี้ดูแล้วเหมือนจะทำโดยคนที่มุ่งร้ายมากกว่าไม่ใช่แค่ต้องการให้รักกันแต่อาจจะต้องการทำให้ผู้ที่โดนของเสียสติหรือควบคุมได้ง่ายๆเพื่อให้ผู้ที่ทำนั้นเข้ามาแทรกแซงได้ในภายหลังหลังจากที่ปรึกษาปู่คงแล้วนนท์กับเพื่อนๆก็รีบกลับไปหามานะพวกเขาพบว่ามานะนั้นอาการหนักกว่าเดิมอีกตัวมานะดูซูบลงไปมากใบหน้าซีดเซียวตาโหลเดินเซไปเซมาเวลาอยู่คนเดียวก็เอาแต่นั่งเหม่อบางครั้งก็หัวเราะเบาๆในลำคอหัวเราะแบบว่าฟังแล้วไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่พิมพ์ร้องไห้หนักมากบอกว่ามานะไม่เหมือนเดิมจริงๆขอจำเรื่องราวบางอย่างไม่ได้บางทีก็เรียกชื่อพิมพ์ผิดหรือบางทีก็ถามคำถามซ้ำๆดูเหมือนว่าสติของมานะนั้นกำลังเลือนลางไปเรื่อยๆนนท์ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เจอของและเรื่องที่ปรึกษาปู่คงให้มานะฟังแต่มานะกลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยเหมือนไม่ได้ยินสิ่งที่นนท์พูดเอาแต่พึมพำถึงพิมพ์และดูหงุดหงิดที่นนท์มาชวนคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของพิมพ์พวกเขารู้สึกได้เลยว่าอำนาจบางอย่างกำลังควบคุมมานะอยู่ควบคุมทั้งร่างกายและจิตใจนนท์กับเพื่อนๆตัดสินใจว่าต้องรีบหาทางช่วยมานะให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปปู่คงแนะนำให้ทำพิธีถอนของให้มานะโดยเร็วที่สุดพิธีนี้ต้องทำกลางดึกในที่โล่งแจ้งหรือที่ที่ปู่คงกำหนดเอาไว้พวกเขานำมานะที่ดูเหมือนไม่ใช่มานะคนเดิมไปยังลานโล่งๆนอกหมู่บ้านปู่คงเตรียมเครื่องประกอบพิธีต่างๆมีเทียนธูปสายสิญจน์สมุนไพรบางชนิดแต่ที่สำคัญคือมีมีดหมอเก่าๆเล่มหนึ่งบรรยากาศตอนนั้นน่าขนลุกมากๆท้องฟ้ามืดมิดมีแต่แสงจันทร์และแสงเทียนริบหรี่เสียงแมลงกลางคืนดังระงมและความเงียบที่แฝงด้วยความน่ากลัวอยู่รอบตัวหลังจากนั้นปู่คงก็เริ่มทำพิธีท่านท่องคาถาด้วยเสียงที่ขลังมีการรดน้ำมนต์ใช้สมุนไพรประคบตามร่างกายมานะมีอาการดิ้นทุรนทุรายร้องเสียงหลงขัดขืนเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในตัวเขาพยายามต่อต้านการถอนของปู่คงบอกว่านั่นคืออำนาจของคุณไสยที่กำลังต่อสู้ช่วงที่ปู่คงใช้มีดหมอชี้ไปที่มานะยิ่งดิ้นแรงขึ้นบางครั้งก็คำรามออกมาเสียงของมานะนั้นเหมือนเสียงของสัตว์ป่านนท์กับเพื่อนๆต้องช่วยกันจับมานะเอาไว้ให้แน่นเพื่อไม่ให้มานะหลุดไปพวกเขาเห็นเหงื่อมานะแตกพลักใบหน้าบิดเบี้ยวเหมือนกำลังเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสพิธีการดำเนินไปเกือบชั่วโมงปู่คงดูเหนื่อยล้ามากๆแต่ก็ยังคงดำเนินพิธีต่อไปอย่างไม่ย่อท้อจนกระทั่งมานะนิ่งสงบลงแน่นิ่งไปเหมือนคนหมดสติแต่เหงื่อนั้นก็ยังคงท่วมตัวและใบหน้าก็ยังคงซีดเผือกปู่คงบอกว่าท่านได้ขับไล่อำนาจคุณไสยออกจากตัวมานะไปแล้วแต่มานะยังคงอ่อนเพลียมากและจิตใจยังไม่กลับมาสมบูรณ์แบบ 100% ต้องใช้เวลาพักฟื้นและดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนของที่ทำปู่คงก็นำไปทำลายตามพิธีเพื่อไม่ให้มันย้อนกลับมาทำร้ายใครได้อีกหลังจากเสร็จพิธีในคืนนั้นมานะถูกพาตัวกลับบ้านเขาหลับไปหลายชั่วโมงพอลืมตาตื่นขึ้นมาเขายังคงดูอ่อนเพลีย
แต่ในแววตานั้นดูเหมือนสติจะกลับมามากขึ้นเขาจำนนได้จำพิมพ์ได้จำเพื่อนๆได้แต่ถึงกระนั้นมานะก็ยังดูไม่เหมือนเดิม100%เขาเงียบขรึมลงกว่าเดิมมากบางครั้งก็ยังคงมีอาการเหม่อลอยเวลาพูดถึงช่วงที่เขาโดนของมานะบอกว่าเขาจำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกับว่าช่วงเวลานั้นไม่ใช่ตัวเขาเองที่ใช้ชีวิตอยู่พิมพ์ดีใจมากที่มานะดูดีขึ้นแต่เธอก็ยังคงกังวลความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ดูเหมือนจะมีความร้าวฉานเกิดขึ้นเล็กๆจากเหตุการณ์ทั้งหมดมานะยังคงรักพิมพ์แต่ความรักนั้นดูจะไม่เหมือนเดิมมันดูมีความหวาดกลัวความอึดอัดและความไม่ไว้วางใจแฝงอยู่ส่วนเชิดหลังจากคืนที่นนท์กับแดงเจอของเชิดก็หายหน้าหายตาไปจากหมู่บ้านไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยบางก็ว่าเชิดหนีไปบางก็ว่าเชิดอาจจะได้รับผลการจากการทำของนั้นซึ่งไม่มีใครรู้แน่ชัดนนท์อยู่ดูแลมานะจนอาการดีขึ้นพอสมควรจนกระทั่งถึงกำหนดที่เขาต้องกลับกรุงเทพก่อนกลับนนท์ก็เข้าไปลาปู่คงบอกกับนนท์ว่าวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำมีอยู่จริงและมันมีพลังอำนาจที่น่ากลัวการทำของใส่คนโดยเฉพาะเรื่องความรักเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรงและมักจะนำพาซึ่งผลกรรมที่ตามมาเสมอทั้งกับผู้ที่ทำและผู้ที่โดนและบางครั้งผลของมันอาจจะไม่ได้จบลงง่ายๆแค่การหอบของปู่คงทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ทำให้นนท์รู้สึกไม่สบายใจไปอีกนานนนท์กลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพเขาติดต่อกับมานะเป็นระยะมานะค่อยๆฟื้นตัวทั้งร่างกายและจิตใจแต่บุคลิกของเขาก็ยังคงเปลี่ยนไปจากมานะคนเดิมที่เป็นคนล่าเริงกลับกลายเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบขรึมและหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนความสัมพันธ์ของมานะกับพิมสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลิกกันหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานด้วยเหตุผลที่ว่ามานะไม่เหมือนเดิมและพิมก็รู้สึกไม่สบายใจพวกเขาจากกันด้วยดีแต่ก็ทิ้งความสงสัยเอาไว้ว่าหรือผลของที่มานะโดนยังคงส่งผลกระทบต่อมานะในทางใดทางหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปหลายปีครับนนท์ก็ได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้ผมฟังเรานั่งคุยกันแล้วอยู่ๆนนท์ก็เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เขาหยุดพูดไปพักหนึ่งแล้วก็เริ่มเล่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อนนนท์บอกว่าตอนที่เขาอยู่หมู่บ้านช่วงที่มานะโดนของเขาเห็นพิมพ์บ่อยๆแน่นอนว่าพิมพ์ดูเป็นห่วงมานะเอามากๆเธอดูลำบากใจเสียใจแต่สิ่งที่นนท์นึกขึ้นมาได้ในภายหลังคือทุกครั้งที่พิมพ์มาหามานะหรือมาปรึกษานนท์เกี่ยวกับมานะใบหน้าของพิมพ์ก็มักจะมีร่องรอยเหมือนคนอดนอนหรือคนที่มีเรื่องคิดมากแต่สิ่งที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือที่ปลายนิ้วชี้ข้างขวาของพิมพ์จะมีรอยดำๆเล็กๆคล้ายรอยหมึกหรือรอยอะไรบางอย่างที่ล้างไม่ออกอยู่ตรงปลายนิ้วนนท์บอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่รอยเปื้อนธรรมดาแต่พอนึกย้อนกลับไปตอนนี้รอยนั้นมันอยู่ตรงปลายนิ้วชี้ของพิมพ์ตลอดเวลาที่เขาเจอเธอเลยแล้วนนท์ก็นึกถึงคำพูดของปู่คงที่บอกว่าการทำของบางชนิดโดยเฉพาะคุณใส่เสน่ห์มักจะใช้ของส่วนตัวของเหยื่อและบางครั้งผู้ที่ทำอาจจะต้องใช้เลือดหรือน้ำลายหรือสิ่งปฏิกูลบางอย่างผสมกับมวลสารและทำการเขียนยันหรือท่องคาถาลงบนกระดาษหรือผ้าก่อนนำไปประกอบพิธีนนท์ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้นครับแต่ในแววตาของเขาผมเห็นถึงความเข้าใจบางอย่างที่น่าขนลุกรอยดำๆที่ปลายนิ้วของพิมพ์อาการของมานะที่เหมือนถูกควบคุมและการที่เชิญหายตัวไปอย่างลึกลับแล้วใครกันแน่ที่ทำของเป็นเชิดจริงหรืออาจจะไม่ใช่แค่เชิดคนเดียวหรือแท้ที่จริงแล้วผู้ที่ได้รับผลกระทบจากของนั้นไม่ได้มีแค่มานะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเสน่ห์อาถรรพ์ที่เพื่อนของผมนนท์ได้พบเจอและเล่าให้ฟังครับเป็นเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกเรื่องนี้เริ่มต้นจากความรักที่ดูจะสวยงามแต่มันกลับต้องพังทลายลงเพราะอำนาจมืดบางอย่างที่เกิดจากความปรารถนาอันมืดบอดของมนุษย์เราได้เห็นมานะเพื่อนของนนท์ต้องทนทุกข์ทรมานถูกควบคุม
ไม่ใช่ด้วยพูดผีที่เห็นตัวตนได้ชัดเจนแต่ด้วยอำนาจลี้ลับที่มองไม่เห็นกัดกินเข้าไปในจิตใจทำให้เขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแม้จะทำพิธีถอนของได้แล้วแต่ร่องรอยในใจและความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาก็ยังจะคงอยู่ต่อไปสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้นอกจากอำนาจของคุณไสยที่มีอยู่จริงแล้วคือปริศนาที่ถูกทิ้งไว้ในตอนท้ายครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรอยที่ปลายนิ้วของพิมพ์มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามใหม่ทั้งหมดใครคือผู้ที่ทำของกันแน่หรืออาจจะมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่า1 คนเป้าหมายที่แท้จริงของการนำของครั้งนี้คืออะไรแค่แย่งพิมพ์ไปจากมานะหรือต้องการทำลายมานะเพื่อให้คนอื่นที่ไม่ใช่เชิดได้ประโยชน์อย่างแท้จริงเรื่องนี้มันทิ้งความค้างคาความไม่สบายใจและทำให้รู้สึกได้ว่าบางครั้งความน่ากลัวที่สุดไม่ได้มาจากสิ่งเหนือธรรมชาติเพียงอย่างเดียวแต่มาจากความมืดมนในจิตใจของมนุษย์ความอิจฉาริษยาความต้องการที่จะครอบครองที่สามารถผลักดันให้คนเราทำเรื่องที่โหดร้ายและใช้อำนาจที่มองไม่เห็นเพื่อทำลายชีวิตของคนอื่นได้และผลของมันอาจจะตามหลอกหลอนไปอีกนานแสนนานสำหรับคืนหลอนรอบกองไฟในค่ำคืนนี้กับเรื่องเสน่หาถรรพ์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องเล่าและตำนานที่ยังคงรอให้ทุกคนไปค้นหาในความมืดมิดสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในความมืดมิดครั้งต่อไปสวัสดีครับ